จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้สมมาปีจะพามาเบิ่งตอนที่สองของวัดยังนักสันซาเด้อจ้าเดี๋ยวสัมปีสิพาเดินไปข้างหน้าอีกจักหน่อยจ้าก็สิเจอวัดเจอหอระฆังเด้อจ้านี่คือเจ้าแม่กวนอิมกับหอระฆังใหญ่เด้อค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนเด้อค่ะเพิ่นว่ายืนอยู่จุดนี้สิเห็นตะวันขึ้นจ้าแต่ตอนที่สมมาปีไปแล้วมันก็สายแล้วค่ะคงสิบ่เห็นดอกจ้าข้างหลังนี่เป็นป่าไผ่เด้อค่ะหนาย่างคักเลยจ้าเดี๋ยวสัมผีผ้าไปอีกเด้อจ้าขึ้นไปข้างบนแล้วจะเห็นทะเลสวยๆค่ะขึ้นมาข้างบนก็ชมวิวทะเลเด้อจ้าสวยๆเด้อค่ะแล้วก็จะมองเห็นที่ตรงที่สมปีไปยืนเบิ่งจะแหลกจ้าชมวิวทะเลแล้วสมปีสิพาไปทางพุ่นเด้อค่ะตรงนี้ก็เป็นที่ไฟใหม่คือกันเด้อค่ะค่ะทะเลสวยป่ะจ้าทะเลเกาหลีสวยป่ะจ้าจ้าสมปีกับผ้าเบิงวิวสวยๆอยู่ทั้งด้านหลังเด้อจ้า
จากข้างในนี่เพิ่นก็กราบพระขอพรเด้อค่ะ 여기 처음 불나 여기 어디 불라? 처음 응. 응. 이거 이거 처음에 괜찮아? 괜찮아 처음 2005년도 응. 2005년도 전에 응. 2005년 4월 4일 1시 53분 12시 ค่ะที่เห็นสีแดงๆที่เพิ่นสีให้เบิ่งคือไฟไหม้ทั้งหมดเลยเด้อค่ะ 찼어 이렇게 ภาพสีเขียวคือไฟบ่ได้ไหม้เด้อจ้า อันนี้เม็ดอิหยังซัมมะปิก็บ่รู้เด้อค่ะ เห็นมันแดงงามอยู่หน้าวัด ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งค่ะ ค่ะก้อนเพิ่นสิเข้าไปเพิ่นก็ไหว้บนประตูทางเข้านี่ก่อนเด้อค่ะ มากราบพระขอพรน้ำกันเด้อค่ะ 자 잠깐 ค่ะที่เห็นนี่คือเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เด้อค่ะ ไปกราบน้ำกันเด้อค่ะ ค่ะเบิ่งเจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์ไปเรื่อยๆเด้อค่ะ นี่คือสถานที่ล้อมรอบข้างเจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์เด้อจ้า ค
ค่ะกระดาษสีเขียวหรือเป็นกระดาษผ่าบางๆเขียนอวยพรให้มีความสุขหรือว่าสัญลักษณ์ของป่าล่ะจ้ะสีเขียว เพราะว่าป่าพื้นนี้หรือภูเขาช่วงบริเวณนี้ก็ไฟไหม้ได้อจ้ะเพิ่นเขียนไว้เป็นอนุรักษ์จ้ะหรือผู้ใดอยากเขียนอวยพรก็ได้ค่ะค่ะบ่ว่าสิเป็นกระดาษสีเขียวหรือว่าเป็นโคมที่ห้อยอยู่นี่จ้ะมีตลอดแนวทางเลยเด้อค่ะซัมปีก็ทายมาให้เบิ่งส่วนหนึ่งจ้ะกระดาษสีเขียวซัมปีก็สิพาเขาไปช่องประตูนี่ล่ะจ้าแต่ซัมปีบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะอยู่ข้างในนี่จ้านี่คือเขามาในบริเวณวัดนักซันซาแล้วเด้อจ้าแล้วก็ซัมปีก็สิพาเดินเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าตามภาพเลยค่ะนี่ก็คือใจกลางวัดเด้อจ้านักซันซาจ้าซัมปีก็สิพาเดินเข้าไปเบิ่งเจดีย์7 ชั้นเด้อจ้าเหลือจากที่ว่าเพิ่นว่าไฟไหม้แล้วหมู่เพิ่นก็พากันเบิ่งเจดีย์7 ชั้นเด้อจ้าแล้วก็เข้าไปข้างในนู่นก็ให้เบิ่งอยู่แต่ซัมปีก็บ่ได้เข้าไปแล้วค่ะยืนอยู่ข้างนอกจ้าเบิ่งวิดีโอยาวๆไปเลยเด้อค่ะจ้าซัมปีก็สิพากลับแล้วเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำหน่อยเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า